รู้ไหมครับว่า 98% การส่งข้อมูลระหว่างประเทศมาจากสายเคเบิลใต้ทะเล Facebook และ Google เปิดเผยว่ากำลังนำสายเคเบิลความยาวกว่า 12,000 กิโลเมตรมาวางไว้ใต้น้ำในทวีปเอเชียที่เชื่อมต่อระหว่างประเทศสิงคโปร์ ไต้หวัน ญี่ปุ่น กวม ฟิลิปปินส์และอินโดนีเซีย ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อให้ผู้ใช้งานในแถบนี้ที่มีกว่า 3,500 ล้านคนได้ใช้งาน Google และ Facebook ได้อย่างลื่นไหลและใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพถ้าใครชอบข่าวแบบนี้นะครับฝากกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับข่าวสั้นๆกับพีทอันเซนวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย